สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้มีเรื่องราวของร้านข้าวแกงเงาลูกสาวซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ออกแนวลึกลับหลอนหน่อยๆแต่ว่าก็อร่อยเรื่องของร้านข้าวแกงเงาวิญญาณลูกสาวมันมีเรื่องของร้านหนึ่งกลางชุมชนเล็กๆในอำเภอชนบทมีร้านข้าวแกงเก่าแก่ชื่อร้านป้าสมใจข้าวแกงเปิดมาฝ่า30 ปีร้านอยู่ติดถนนใหญ่โต๊ะไม้เก่าๆแต่รถมือป้าโด่งดังไปทั่วคนขับรถผ่านมักจะแวะมากินกันแต่สิ่งที่คนในชุมชนรู้กันเงียบๆก็คือร้านนี้ไม่มีป้าสมใจขายอยู่คนเดียวหลายครั้งลูกค้าที่มาถึงเช้าๆจะได้ยินเสียงผู้หญิงช่วยเรียกลูกค้าเชิญค่ะข้าวแกงใหม่ๆเลยนะคะเชิญเลยค่ะทั้งที่ในร้านมีป้าสมใจนะยืนอยู่คนเดียวบางทีตอนคนเยอะๆจนป้าเสิร์ฟไม่ทันกลับมีคนเห็นจานกับช้อนถูกยกไปวางตรงหน้าลูกค้าเองราวกับมีคนช่วยเหลือหรือช่วยบริการเรื่องจริงที่ป้าไม่เคยปิดบังก็คือเธอเคยมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อแป้งช่วยทำร้านทุกวันแต่แป้งเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อ10 กว่าปีก่อนหลังจากนั้นร้านก็แทบจะปิดแต่ไม่นานป้าสมใจก็พบว่าวิญญาณลูกสาวไม่เคยจากไปไหนเลยยังคงช่วยขายเหมือนเดิมลูกค้าประจำหลายคนบอกตรงกันว่าร้านอาหารร้านนี้มีกลิ่นหอมอบอุ่นเหมือนมีใครคอยใส่ใจในการปรุงอาหารจานน้ำแกงบางครั้งมันจะอุ่นขึ้นทั้งที่ตั้งอยู่นานแล้วและบางคืนที่ป้าลืมเก็บโต๊ะเก้าอี้ก็จะถูกจัดเรียงเรียบร้อยของตอนเช้าวันรุ่งขึ้นแม้จะฟังดูน่ากลัวแต่ก็ไม่มีใครรู้สึกว่าผีที่นี่ร้ายทุกคนกลับรู้สึกอุ่นใจเพราะแป้งเหมือนกับเป็นพนักงานลับของร้านป้าสมใจจึงบอกลูกค้าเสมอว่าแป้งยังคงห่วงแม่ห่วงร้านไม่อยากให้คนกินข้าวไม่อิ่มจนชาวบ้านเรียกร้านนี้ว่าร้านข้าวแกงวิญญาณอารีและยิ่งนานวันลูกค้าก็ยิ่งแน่นเพราะเชื่อว่ามาที่นี่ไม่ใช่แค่ได้กินอร่อยแต่ยังได้รับความอบอุ่นจากความรักที่ไม่เคยตายไปพร้อมร่างกายกลางคืนที่ตลาดเงียบสงัดมักมีใครบางคนเห็นร้านข้าวแกงของป้าสมใจยังมีไฟรางๆสว่างอยู่ทั้งที่ป้าปิดร้านตั้งแต่หัวค่ำบางครั้งเงาผู้หญิงผมยาวจะเดินไปมาในร้านเหมือนจัดของอยู่ทำเสียงในครัวเสียงเหมือนช้อนชามกระทบหม้อก้องแกล้งราวกับยังเปิดร้านขายอยู่ชาวบ้านเล่าว่าหากใครเผลอเดินเข้าไปในเวลานั้นจะได้กลิ่นหอมของแกงร้อนๆและถ้วยชามถูกยกมาเสิร์ฟตรงหน้าเองแต่ก็ไม่มีคนตอนกลางคืนร้านป้าสมใจขายดีมากลูกค้าต่อคิวแน่นจนเสิร์ฟไม่ทันแต่จู่ๆจะมีจานและแก้วน้ำไปวางอยู่ตรงหน้าลูกค้าโดยที่ไม่มีใครยกมาเหมือนเราหันหรือเหลียวไปปุ๊บกลับมาก็จะมีสิ่งเหล่านั้นมาวางอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเอามาวางประมาณนั้นเลยป้าสมใจทำเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดว่าอย่าตกใจนะแป้งเขาช่วยอยู่แป้งก็คือลูกสาวที่เสียไปนานแล้วทุกคนได้ยินชื่อก็ขนลุกแต่เพราะอาหารที่เสิร์ฟมาอร่อยและไม่เคยทำให้ใครเจ็บป่วยลูกค้าจึงยอมรับเงาลึกลับนั้นคือหนึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างถิ่นอยากลองของเข้าไปยืนรอหน้าร้านตอนดึกหลังตลาดปิดไฟในร้านสว่างขึ้นช้าๆเหมือนมีใครเปิดเขาเห็นหญิงสาวผมยาวใส่ผ้ากันเปื้อนเดินออกจากครัวเธอหันมายิ้มแต่แสงไฟส่องสว่างทำให้เห็นใบหน้าซีกหนึ่งซีดขาวเหมือนศพที่จมน้ำนักท่องเที่ยวตกใจวิ่งหนีแต่ก่อนพ้นประตูร้านเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วตามมาว่าอย่ากลัวเลยกินให้อิ่มก่อนนะ
หลังจากคืนนั้นเขากลับมาเล่าให้ชาวบ้านฟังพร้อมบอกว่าแกงที่เธอเสิร์ฟมาในชามนั้นอร่อยหอมที่สุดที่เคยกินมาทั้งที่เขาแน่ใจว่าไม่ได้ตักเองป้าสมใจเพียงยิ้มแล้วตอบกลับว่าแป้งยังคงห่วงร้านห่วงคนกินข้าวเขาอยากให้ทุกคนอิ่มไม่อยากให้ใครรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนเขาในวันนั้นจากนั้นร้านข้าวแกงเงาลูกสาวกลายเป็นเรื่องเล่าลึกลับในหมู่บ้านคนเดินทางบางคนมากินด้วยความกลัวแต่กลับได้ทั้งรสชาติและความรู้สึกอุ่นใจเหมือนมีใครคอยดูแลเหมือนจะเป็นวิญญาณก็ตามสิ่งที่มันเป็นสิ่งแปลกๆที่ลูกค้าเจอแล้วรู้สึกดีก็คือหลังจากข่าวเนี่ยลือแพร่สะพัดไปมากขึ้นร้านป้าสมใจยิ่งมีคนแวะมามากมายทั้งเพราะรสชาติและเพราะอยากสัมผัสกับประสบการณ์แปลกๆที่เล่ากันและสิ่งที่ลูกค้าเจอก็คือมีลูกค้าคนหนึ่งชอบกินเผ็ดมากเลยแต่วันนั้นป้าสมใจตักแกงมาเผ็ดน้อยเขากำลังจะบ่นแต่พอตักเข้าปากรสชาติเผ็ดจัดจ้านเหมือนที่เขาชอบทั้งที่ป้าสาบานได้ว่าไม่ได้ปรุงเพิ่มเขาหันไปที่เก้าอี้ข้างๆกลับเห็นเหมือนใครบางคนพยักหน้าเบาๆก่อนจะหายไปเหตุการณ์ที่2ที่มีคนเล่าก็คือหญิงสาวมากินข้าวคนเดียววันนั้นเธอเพิ่งอกหักมานั่งน้ำตาคอจนแทบไม่กล้ากินเธอเล่าว่าอยู่ๆช้อนตรงหน้าก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเหมือนมีคนส่งให้พร้อมเสียงกระซิบกินเถอะจะได้ไม่ปวดท้องเธอตกใจจนแบบตัวสั่นแต่พอกินคำแรกก็เหมือนความเศร้าในอกบางเบาลงราวกับมีคนปลอบอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของหญิงผู้นั้นมีชายคนแก่อีกประสบการณ์หนึ่งก็คือมีชายคนแก่แวะมากินข้าวตอนใกล้ปิดไฟในร้านเริ่มหรี่แต่หลอดไฟตรงกลางกับสว่างกว่าที่อื่นทำให้เขามองเห็นชัดขณะกินเขารู้สึกเหมือนมีลูกสาวนั่งข้างๆทั้งที่เขาเสียลูกสาวไปนานแล้วเขากินไปน้ำตาไหลแล้วหันไปบอกป้าสมใจว่าขอบคุณนะร้านนี้ที่ทำให้ผมกินข้าวกับลูกสาวอีกครั้งลูกค้าหลายคนเล่าว่าขณะนั่งรออาหารมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงทำเพลงเบาๆมาจากครัวแต่พอป้าสมใจเธอจะยิ้มแล้วกับตอบว่านั่นเพลงที่แป้งชอบร้องตอนหั่นผักนะจ๊ะบรรยากาศที่หน้าขนลุกกลับมาทำให้ร้านเต็มไปด้วยความสงบประหลาดราวกับทุกคนถูกโอบกอดด้วยเสียงนั้นแม้จะเป็นเสียงที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้แต่ลูกค้าทุกคนที่เจอต่างพูดเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ความน่ากลัวแต่เป็นความอบอุ่นที่ไม่ควรจะมีจากวิญญาณช่วงหลังมาเนี่ยร้านป้าสมใจมีเรื่องเล่าลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่จานที่ขยับเองหรือไฟที่ส่องเฉพาะโต๊ะอีกต่อไปแต่บางคนเริ่มเห็นแป้งชัดขึ้นและพูดคุยกับเธอได้ยังก็มีเหตุการณ์หนึ่งมีครอบครัวหนึ่งเนี่ยพาลูกชายวัยสัก7 ขวบมานั่งกินเด็กนี่ก็งอแงไม่ยอมกินข้าวป้าสมใจยังไม่ทันทำอะไรเด็กกลับหันไปคุยกับที่นั่งว่างๆข้างตัวพี่สาวบอกให้กินเดี๋ยวจะไม่โตเด็กพูดขึ้นมาแล้วเด็กก็หยิบช้อนตักกินต่ออย่างว่าง่ายทำเอาพ่อแม่มองหน้ากันอึ้งก่อนยิ้มออกมาเพราะลูกชายไม่ค่อยเชื่อฟังง่ายขนาดนี้และอีกเหตุการณ์หนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาคนเดียวเขาเล่าว่าตัวเองเคยคิดสั้นแต่เผลอแวะเข้ามาที่ร้านป้าสมใจตอนนั่งกินเงียบๆเขาได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆข้างหูชีวิตยังมีรสชาติอีกเยอะนะอย่าลืมร้องให้หมดสิเขากลับหันไปเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ผ้ากันเปื้อนยิ้มบางๆก่อนจะเดินหายเข้าไปในครัววันนั้นเขากินจนแทบหมดเกลี้ยงแล้วก็ออกไปพร้อมแววตาที่มีประกายอีกครั้งต่อมาก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คุณยายคนหนึ่งที่มา
ตลอดหลายปีวันหนึ่งเนี่ยแกนั่งคุยคนเดียวเหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงข้ามป้าสมใจแอบได้ยินเธอพูดว่าอ๋อจ้ะแกงวันนี้อร่อยจริงๆฝากบอกแม่ด้วยนะว่าฉันคิดถึงพอถามยายทีหลังยายเล่าว่าเธอได้คุยกับแป้งโดยตรงเหมือนคุยกับลูกสาวคนหนึ่งแป้งบอกว่าจะบอกแม่ให้ว่ายายมาชมอาหารแล้วก็มาทานอาหารยายจึงหัวเราะทั้งน้ำตาหลังๆมาป้าสมใจไม่ปิดบังแล้วโทรบอกลูกค้าทุกคนว่าถ้าใครได้ยินเสียงหรือเห็นเด็กสาวในร้านอย่าตกใจนั่นแค่แป้งเขาอยากให้ทุกคนอิ่มท้องและไม่เหงาและสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือบางคืนที่เงียบมากๆจะมีเสียงผู้หญิงเอ่ยเบาๆที่ร้านขอบคุณนะคะที่มากินขอบคุณทุกคนค่ะทุกคนที่ได้ยินเหมือนกันแต่กลับไม่มีใครกลัวมีเพียงรอยยิ้มและความรู้สึกเหมือนได้รับการต้อนรับจากเจ้าของร้านค้าที่มองไม่เห็นไม่นานหลังจากเรื่องเล่าแพร่กระจายออกไปร้านป้าสมใจก็เริ่มมีลูกค้าจากต่างถิ่นมาเยือนบ้างก็มาด้วยความอยากลองบ้างก็มาด้วยความศรัทธาในสิ่งที่เกินความมนุษย์จะอธิบายมีชายหนุ่มที่เขาอ้างว่าเป็นนักข่าวมาจากกรุงเทพได้เดินทางมาจะถ่ายทำเขาตั้งกล้องรอถ่ายตอนดึกหวังจับภาพเงาหรือเสียงพิสูจน์ความจริงคืนแรกเขาได้เพียงกลิ่นหอมลอยมาจากครัวว่างเปล่าคืนที่สองเขาเริ่มได้ยินเสียงหญิงสาวพูดมาถึงนี่แล้วกินสิคะจะได้ไม่เหนื่อยฟรีนักข่าวใจเต้นแรงพอหันไปเขาเห็นบนโต๊ะมีจานแกงตั้งอยู่ร้อนๆทั้งที่ป้าสมใจหลับไปแล้วเขาตัดสินใจตักกินและในกล้องกลับไม่มีภาพบันทึกเลยเหมือนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นให้เขาเห็นเพียงคนเดียวอีกเหตุการณ์หนึ่งชายหนุ่มขับรถมาจากต่างจังหวัดกลับดึกจนรถเสียใกล้ร้านเขาเดินมาขอความช่วยเหลือแต่ร้านปิดสนิทแล้วทว่าข้างในกลับมีไฟสว่างเขาผลักประตูเข้าไปได้เห็นผู้หญิงผมยาวโบกมือเรียกให้นั่งเธอยกน้ำมาให้บอกเพียงว่าพักก่อนเถอะเดี๋ยวเช้าก็มีคนมาช่วยเขาหลับไปทั้งที่กังวลแต่ตื่นมาอีกทีตอนเช้าเจอป้าสมใจยืนอยู่พร้อมพูดว่าเมื่อคืนแป้งคงช่วยเหลือดูแลไว้เลยสิเขาออกจากร้านพร้อมรถที่พร้อมเสร็จเหมือนเดิมทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่าใครมาซ่อมและก็มีอีกเหตุการณ์ที่มีชายวัยกลางคนตั้งใจมาท้าทายเขาพูดเสียงดังว่าผีไม่มีอยู่จริงหรอกถ้ามีจริงก็ออกมาให้เห็นเลยสิทันใดนั้นไฟในร้านดับพึบความมืดปกคลุมไปทั่วจนเขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบวางบนไหล่พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาอย่ามาพูดแบบนี้เลยที่นี่เขามีแต่ความหวังดีไฟกลับมาติดอีกครั้งชายคนนั้นนั่งตัวสั่นแต่แทนที่จะหนีไปเขากลับนั่งกินจนหมดจานและพูดออกมาว่าผมรู้สึกเหมือนเจอลูกสาวที่จากไปนานแล้วไม่นานร้านข้าวแกงเงาลูกสาวก็กลายเป็นตำนานที่คนเดินทางอยากมาลองอยากมาเจอบางคนเจอแค่กลิ่นบางคนก็ได้ยินเสียงกระซิบและบางคนก็ได้เจอเธอตรงๆทุกเรื่องราวแม้กระทั่งดูจะน่ากลัวขนลุกแต่แทนที่จะทำให้คนกลัวกลับทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นใจเหมือนแป้งไม่ใช่วิญญาณที่คอยหลอกร้อนแต่เป็นผู้ดูแลลึกลับที่อยากให้ทุกคนได้กินอิ่มและไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหลายปีผ่านไปร้านข้าวแกงของป้าสมใจไม่ได้อยู่ที่เดิมอีกแล้วหลังจากป้าอายุมากขึ้นสุขภาพไม่แข็งแรงจึงตัดสินใจปิดร้านเล็กๆข้างถนนที่เปิดมาหลาย10 ปีวันนี้ที่ตรงนั้นเหลือเป็นเพียงตึกเก่าๆเงียบสงัดมีเพียงป้ายเก่าๆจางๆที่ยังพอมองเห็นว่าร้านข้าวแกงป้าสมใจแฝงอยู่คล้ายเฝ้ารอใครบางคนกลับมาแต่แม้ร้านจะปิดไปแล้วเรื่องราวกลับไม่เคยหายไปไหน
นักเดินทางที่ได้ยินตำนานเรื่องราวของร้านนี้ก็ยังคงแวะเวียนมาบางคนยืนมองหน้าร้านเก่าๆเงียบๆราวกับคาดหวังว่าอาจจะได้กลิ่นแกงลอยมาหรือเห็นแสงไฟอุ่นๆภายในแม้ประตูจะปิดตายไปนานแล้วและก็มีไม่น้อยที่เล่าว่าในยามค่ำคืนหากยืนอยู่หน้าร้านนานพอจะได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆออกมาว่าขอบคุณที่แวะมานะคะนี่ก็คือเรื่องราวตำนานของร้านข้าวแกงเงาลูกสาวค่ะอย่างไรแล้วเรื่องนี้ถ้าเป็นที่ชื่นชอบก็ขอให้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเรื่องราวต่อไปที่เราจะหามานำเสนอนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับชมรับฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ